สวัสดีครับก็พบกับผม PWF Channel เช่นเดิมวันนี้พี่ๆคงจะประสบปัญหากันใช่ไหมครับว่าเล่นเกมหลอดนายต้องเติมเลือดกับบ้านบ่อยบอด2-3 ชั่วโมงแล้วตัวละครตายวันนี้ผมจะมาแนะนำทักษะสุดโหดนะครับผมนั่นก็คือทักษะพาลาดินนั่นเองนะครับทักษะพาลาดินนั่นดียังไงเดี๋ยวจะอธิบายในคลิปนี้โดยเปรียบเทียบกับเจ้าตัว Dark Lancer นะครับผมกับ Hunter นั่นเองซึ่งมันจะดียังไงเดี๋ยวไปชมกันในคลิปเลยก่อนจะชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผม PWF Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับผมและพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจที่จะเติมเกมออนไลน์นะครับผมแนะนำเลยร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมใช้งานอยู่ร้านนี้อยู่แล้วนะครับรับเติมเกม24 ชั่วโมงนะครับผมซึ่งพี่ๆสามารถเข้าเว็บไซต์นะครับ Line แอดหรือ Facebook ก็ได้ซึ่งถ้าเข้าผ่านเว็บไซต์นะครับจะมีเกมให้เลือกเยอะมากมายว่าจะเป็น PUBG Mobile Identity V นะครับ Mobile Legends Bang Bang หรือจะเป็น RV RMC ก็ได้ทั้งนั้นนะครับสามารถเติมเกมถูกไวปลอดภัย24 ชั่วโมงได้ที่ร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมอย่าลืมบอกด้วยนะว่ามาจาก PWF Channel ของเรานะครับพี่ๆอาจจะได้ส่วนลดพิเศษหรือโปรโมชั่นพิเศษจากทางร้านได้นะครับฝากไว้ด้วยกับร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมและพี่ๆท่านใดที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบออโต้นะครับแล้วไม่มีเวลามานั่งปล่อยบอทตลอดเวลานะครับวันนี้เบสขอเสนอเลยนะครับ UG Phone นะครับผมแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยพี่ๆฟาร์มได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วสะดวกมากนะ UG Phone เนี่ยเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งเลยที่ช่วยให้พี่ๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแม้โทรศัพท์พี่จะดับไปแล้วหรือคอมจะปิดไปแล้วก็ตามหรือว่าจะนอนหลับก็ตามนะครับตัวเกมก็จะฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาเลยเหมาะสำหรับพี่ๆที่อยากจะเติบโตแบบรวดเร็วนะครับและไม่อยากจะเปิดมือถือให้แบตเสื่อมหรือแบตบวมแบตระเบิดตุ้มขึ้นมานะครับผม UG Phone จะเข้ามาช่วยในส่วนนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจนะครับผมแนะนำให้พี่ๆลองใช้เป็นตัว MVP นะครับซึ่งมันจะแพงกว่าปกติถึง1เท่าเลยแต่ว่าสเปคนะครับผมมันจะดีกว่าตัวอื่นนะครับถึง3เท่าเลยใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าด้วยสำหรับตัว MVP นะครับผมถ้าพี่ๆสนใจนะครับสามารถดาวน์โหลด UG Phone ได้ที่ลิงก์ใต้ดีคริปชันนี้เลยนะครับผมอย่างที่พี่ทราบจากหน้าปกคลิปเลยวันนี้ผมจะมารีวิวทักษะพาลาดินนะครับผมทักษะที่บางคนมองข้ามไปซึ่งมันเก่งมากๆในหลายอาชีพนะเอาล่ะเรามาอธิบายกันก่อนดีกว่าว่าทักษะพาลาดินมันทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างแรกเลยครับทักษะพาลาดินเป็นสายป้องกันนะครับผมจะต้องใช้พละกำลังป้องกันแล้วก็อัปเกรดนั่นเองมันจะได้อะไรบ้างนะครับทักษะของเขาก็คือเมื่อเลือดลดลง 2% นะครับจะได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้น2หน่วยในขั้นแรกนะครับถ้าขั้น2เราอัพเป็นแท็กตรงเนี้ยเวล200มันก็จะเป็น3หน่วยต่อเลือด 2% นะแต่ถ้าเราถึงขั้น400นะเราจะได้5หน่วยต่อเลือด 2% ที่เสียไปนั่นก็คือเมื่อเลือดสูงสุดที่พี่ลดได้ก็คือ 80% นั่นเองนะครับเมื่อเลือดต่ำกว่า 80% พลังป้องกันจะไม่เพิ่มขึ้นแล้วนะมันจะคาไว้แค่นั้นนะครับผมแล้วไอตัวพลังป้องกันตัวเนี้ยมันช่วยในการฟาร์มเยอะแค่ไหนผมบอกเลยว่ามันมหาศาลมากๆนะครับพลังป้องกัน200ตรงนี้นะถัดไปครับเมื่อ100เราจะได้ป้องกัน40นะครับ200ได้ทนทานถึง16ก็ตีกลมๆก็พลังป้องกันเกือบ50นะครับสำหรับทนทานตัวนี้ถัดไปครับ300ฟื้นฟูเลือด44อันนี้ก็ทีเด็ดเช่นเดิมนะครับถัดไป400ฟื้นฟูยา 4.5 อันนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะฮะถัดไป500พลังโจมตีเลือดทนทานอันนี้ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แต่ผมเชียร์ว่าไม่ต้องทำก็ได้นะครับแค่400ก็เกินความจำเป็นแล้วสำหรับทักษะพาลาดินเราอธิบายทักษะพาลาดินคร่าวๆแล้วครับถัดไปเราไปดูดีกว่าว่าพาลาดินเราใส่อะไรบ้างนะครับเราไปเริ่มที่พละกำลังก่อนเลยพละกำลังนะครับถ้าเป็นสายโจมตีผมใช้คำว่าสายโจมตีนะทุกอาชีพยกเว้นหมัดนะครับผมโล่ลบดาบโล่นะครับให้ใส่เป็นตัวนี้ก็ได้ครับดูดซับชีวิตชีวาหรือถ้าดาบโล่พี่ตีแรงจริงๆพี่สามารถใช้ทักษะตัวนี้ได้เป็นการกดใช้สกิลแล้วก็ดูดเลือดศัตรูนั่นเองนะครับดูดเลือดจากการโจมตีธรรมดาเนาะถัดไปพาสซีฟเราใส่เป็นยาฟื้นฟูที่ถูกอัปเกรดนะครับผมมันจะป้องกันมอนเตอร์ทำให้เราฟาร์มได้ดียิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าพี่เป็นสายตีเบาๆพี่ก็ใช้ตัวนี้ครับรักษาด่วนได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าจะฟื้นเลือดคูลดาวน์ไวกว่าด้วยฟื้นเลือดเป็นหน่วยฟิกมาเลยนะครับผมก็ไม่ต้องไปเสี่ยงว่าต้องตีแรงตีเบานะครับถัดไปป้องกันเป็นตั้งบาเรียนะครับผมกับตั้งท่าป้องกันอันนี้ดีที่สุดแล้วนะครับถัดไปแท็กอัปเกรดนะถ้าพี่สามารถหาได้ก็สามารถใช้พูดสายฟ้าได้
หรือจะใช้ไม้เด็ดก็ได้นะครับผมหรือว่าอาวุธเพลิงโหมก็ได้แต่ว่าต้นเกมเราหาอะไรไม่ได้เราใช้อันนี้ไปก่อนครับโจมตีเฉียบคมนะครับกับพาสซีฟเป็นพูดเปลวเพลิงนะครับใช้2อันนี้ไปก่อนนะครับผมอธิบายเบื้องต้นกันเรียบร้อยแล้วสำหรับทักษะพาลาดินนะครับถัดไปทักษะพาลาดินต้องใช้การเซตติ้งแบบไหนนะครับถ้าเราใช้ทักษะพาลาดินผมแนะนำว่าให้เซตเลือดไว้ที่ 25% นะครับเมื่อเลือดเราลดนะครับเยอะขึ้นเรื่อยๆเราจะถึกขึ้นเรื่อยๆทำให้เราสามารถฟาร์มได้24ชั่วโมงผมใช้คำนี้เลยนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นโล่ลบดาบโล่พี่เป็นดาบโล่หรือเปล่าพี่เลยฟาร์มได้นานไม่เกี่ยวครับถ้าผมไปเล่นหน้าไม้ผมก็สามารถใช้เซตนี้ในการฟาร์มได้ที่จะสามารถมองเห็นได้เลยว่าเลือดผมแทบจะไม่ลดเลยนะแต่ถามว่าลดไหมก็ยังลดอยู่ดีแต่อาจจะไม่24ชั่วโมงเหมือนกับเจ้าตัวโล่ลบหรือดาบโล่นะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะอันนี้อาจจะเป็นเพราะผมไม่ได้เล่นหน้าไม้เป็นหลักด้วยพลังป้องกันค่อนข้างจะต่ำแล้วก็พลังโจมตีต่ำนะครับส่วนการเซตบอทนะครับผมแนะนำให้เซตแบบนี้แล้วกัน10 เมตรนะครับเปิดโหมดมารยาทก็ดีเผื่อไปทับคนอื่นเนาะแล้วก็ตัวนี้ผมแนะนำให้ติ๊กเป็นอย่างนี้นะครับมอนเตอร์โจมตีก่อนมอนเตอร์อันนี้นะครับเราจะได้ไม่ต้องโดนมอนลุมเยอะนะครับเนี่ยถ้าเป็นแบบในภาพถ้าผมไม่เซตก่อนใช่ไหมเราจะมัวแต่ไปยิงตัวอะไรก็ไม่รู้ครับตัวโจมตีก่อนเราจะไม่ยิงเลยทำให้ตัวละครเราอาจจะตายได้นะครับเห็นไหมพอเลือดลดต่ำกว่า 30%เราจะไม่มีโอกาสตายแต่ว่าจะเปลืองเลือดนะครับพยายามอย่าให้โดนมอนลุมมากจนเกินไปนะครับสำหรับการบอทพาลาดินถัดไปเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกับทักษะของดาร์คแลนเตอร์กันดีกว่านะครับดาร์คแลนก็พลังป้องกันเท่าๆกันนะครับถ้าเริ่มต้นมาเลยก็คือจะมี900พอๆกับเจ้าตัวเมื่อกี้ข้อดีของดาร์คแลนคือยิงแรงครับผมป้องกันก็สูงแต่ว่าซับเพนฮิลเลือดต่างๆมันจะไม่ค่อยมีเนาะเด้งเลือดไม่มีฟื้นฟูยาไม่มีครับแต่พลังป้องกันพอๆกับพาลาดินไม่ต่างกันมากนะครับผมก็เลยเชียร์ว่าถ้าเราบอทข้ามคืนบอทข้ามวันแนะนำไปพาลาดินแต่ว่าดาร์คแลนยังใช้เก็บเวลทำเควสได้ดีแล้วก็อีกทางเรื่องหนึ่งสำหรับบางคนที่เล่นสายดาเมจนะครับที่ไม่ได้เล่นโล่ลบหรือดาบโล่บอท24ชั่วโมงทำได้ครับที่สามารถไปเล่นแท็กฮันเตอร์เก่งเหมือนกันนะครับเก่งเหมือนพาลาดินเลยต่างกันนิดนึงนะครับอันนี้จะเก่งกับสายที่ตีแรงๆนะครับไม่เก่งกับคนที่เล่นโล่ลบสักเท่าไหร่พวกนี้จะตีเบาเพราะว่าแท็กนี้นะครับแทบจะไม่มีส่วนเสริมในการตีแรงมากๆกับพีนะครับที่อาจจะต้องใช้ดาเมจของตัวเองซึ่งแท็กที่ผมแนะนำให้ใช้ก็คือดูดซับเหมือนกันอาวุธความมืดแล้วก็โจมตีรอบคอบนะครับส่วนอันนี้แนะนำให้ใส่เป็นซิกเกต้านะถ้าใครไม่มีซิกเกต้าใส่นี้ไปก่อนได้แต่แนะนำว่าควรมีซิกเกต้าก่อนที่จะมาเล่นฮันเตอร์นะครับถามว่าเล่นก่อนได้ไหมได้แต่ถ้ามีซิกเกต้าผมบอกเลยว่าโคตร OP สำหรับฮันเตอร์นะครับประมาณนี้ยิ่งทำฮันเตอร์400ได้ยิ่งเก่งนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าฮันเตอร์ก็ยังเป็นทางเลือกที่1ในใจของผมอยู่เหมือนเดิมถึงแม้จะเล่นหน้าไม้หรือว่าเล่นโล่ลบแต่ถ้าใครเล่นโล่ลบและอยากบอท24ชั่วโมงแบบไม่มาดูจอไม่เสียขวดเลือดเลยแนะนำครับลองเปิดใจเล่นพาลาดินแล้วพาลาดินข้อดีอย่างหนึ่งคือพลังป้องกันสูงถูกต้องไหมครับสามารถเอาไปใช้ไต่หอคอยได้นะครับพี่สามารถดูพลังผมได้เลยพลังผม 47,000 นะครับแต่ผมสามารถที่จะผ่านหอคอยมาติดอยู่ชั้น89ได้นั่นเองนะครับก็เป็นพลังแห่งพาลาดินกับดาร์คแลนด์นั่นเองเพราะในหอเราสามารถสลับเจ้าตัวตรงนี้ได้เนาะว่าไปเล่นพาลาดินหรือว่าจะไปเล่นดาร์คแลนด์ก็ได้สลับได้ตลอดเวลานะครับยิ่งใครชอบเล่นสกิลหมู่ฟาร์มบอกเลยว่าพาลาดินตอบโจทย์มากๆวันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับเจ้าตัวพาลาดินดียังไงนะครับผมควรใช้ในสถานการณ์ไหนบ้างนะครับก็คือสถานการณ์ฟาร์ม24ชั่วโมงสถานการณ์โดนมอนลุมสถานการณ์ที่เรากำลังวิ่งหนีศัตรูแล้วก็กำลังโดนลุมก็สามารถสลับเป็นพาลาดินเพื่อมารับเท้าได้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทักษะพาลาดินอาจจะมีประโยชน์ให้กับพี่ๆหลายท่านไม่มากก็น้อยนะในการตัดสินใจที่จะเล่นทักษะพาลาดินว่ามันดีจริงไหมนะครับสามารถเล่นได้ทุกอาชีพหรือเปล่าบอกเลยว่าได้ทุกอาชีพนะครับทำให้พี่บอทนานขึ้นอย่างแน่นอนแต่ว่าข้อเสียก็คือมันตีเบาครับพี่อาจจะได้ของต่อวันน้อยลงด้วยนะครับถ้ามาเล่นพาลาดินเนาะส่วนวันนี้นะครับผมพี่เดฟชาแนลก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบคลิปวิดีโอประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมพี่เดฟชาแนลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะส่วนวันนี้ขอตัวไปฟาร์มต่อนะครับบอกเลยว่าผมปล่อยบอทหลับเลยแหละไม่ดูจอด้วยซ้ำเล่นพาลาดินนะแล้วพบกันใหม่ในไลฟ์สตรีมหรือว่าในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับสวัสดีครับ